ออกทางไม่ใช่หรอลาอ้วนตัวสวัสดีค่ะคุณสวยมากคุณหนูได้ดิเป็นฟิลแบบฟิลคุณอารมณ์ไม่เลยเราได้ไปออกนะคะ อารมณ์ดีกบเกลือนเนาะหน้าใหญ่แถ่โอ้ยตุบตับหลอนก็พูดไปจมูกพระเอกฟุตบอลก็พุงแท้จริงนะวะ สวยนะชั้นไหมอันนี้จมูก 3,900 เงินไม่พอยาชาแล้วก็ประคบน้ำแข็งเอาผ่าตัด ฟุตบอลกึ่งแนวอะเว้ยหล่อนเอาฟิลเตอร์ฉันไปอ่ะคำฮอตขี้ดื้อวะสัน สไลเดอร์ เห็นจะสิมันเหมือนคนผมหลายเนาะ สวยเนาะ ฉัน ตุ๊บตับไก่ทองเขาฟิวเตอร์ก็เลยแต่ว่าโอ้ย บ่ได้แบวหนูฟุตบอลว่าจะได้จังหวะ อยากก็ บ่ได้แบวหนูว่าจะนางเอกเบลหนาสดนางเอกอะไรก่อนแม่หามันแสงมันสะท้อนแล้วเบิ่งสิวมันสะท้อนมัน เอาฟิลเตอร์ก็บอกก่อน มันก่อได้คนอยากเปลี่ยน ก็ยังเย็นกลางไล่ด้วยยังเป็นฟิลเตอร์กลางไล่ขอลอง ได้ไงมาแล้ว สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาซ้อมล่ำมื้อนี้เฮาซ้อมล่ำอยู่ไซเวทีมื้อแรกสีเฮียว่าฉันกินอิ่มนอนหลับเนี่ยสีเฮียจะออกฉากต่อไปแล้ว สีเฮียมยังมาบวกสีเฮียมเวอร์ชันกินหลาย มาแล้ว เวอร์ชันกินบุฟเฟ่ต์ มีแต่ผู้ดังเหลี่ยมมองอีบอลเหลี่ยมผู้เดียวค่ะไล่สดคือกันพี่ฟิวเตอร์ว่าอะไรนะ อ่างตะวันดัง อย่าให้กู ซิวสาวสวยแม่ค่ะซิวสาว มันกันทาง3,900เลยก็บอกแค่ขาดอะไรนะ สิมีเอ็นคือกันละเห็นมาแล้วพี่สิบอกว่าทุกคนอยู่ผู้เดียว สวัสดี31คนค่ะอุ้ยคนเมืองหลายอ่ะคนต้องเทียบเป็นในกลุ่มอะไรกับพวกคุณแน่ๆเลยน้องเบลทักหาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาอุบลจะเอามาอะไรไปให้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูจะทักหานะคะรับปริญญาจือหนาเดบดอ พี่ก็พูดไป รับปริญญาเขาก็สิถามอ่ะน้องน้องเอาไปเล่นที่อื่นก็ว่าจำหนาไม่ได้ พี่สมบูรณ์ นี่นะ พี่ฟุตบอลยังปากจื้อไหมแม่ โอ้ยหนาแม่สดมากเลยตอนนี้ ศูนย์ว่ะ ตุ๊กตา อีบอลลี่อีบอล ตัว ลี่ นี้มาแล้วอีบอลลี่มาแล้วอีหยอกพูดว่าว่า อีดอมบ่มาว่ะดอมไม่มาว่ะไรตอนนี้ลองเพลงหยังแสงตะเวนจ้าเพลงอีมวนไปปะอีฟุตบอลรับบทหยังคุ้ยค่ะ สีเฮียม อีบอลรับบทอันคุ้ยหน่อยจ้างมาลงภูเก็ตแน่ขั้นไปภูเก็ต700,000ไปเชียงใหม่จะแสนอยู่ที่คนบอก500,000ที่พี่แบงค์พูดไปเชียงใหม่ไม่หมายถึงว่างานไปเชียงใหม่เต็ม500,000ถึง700,000 มันคือบอลรับบทกระเทยฉันเนาะได้ฉันรับบทตลอดเวลา
บ่ได้ยากมาดามโบวันว่าซั่นภูเก็ต700,000คันบนนี่ก็คือฉันเล่นได้ตลอดเวลาแล้วคันบีปากใส่เนาะ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนฟิลเตอร์ให้มันได้2คนก่อน อันนี้หลังน้ำเร็ว เอามันได้คนเดียวแหม่หายไปบ่ FC ตุ้มตับค่ะบัดนี้ตีกันได้หลายกูอีกบัดนี้ เขาตกด่า อ่างแท้มาดามตีกันได้หลายกูค่ะบัดนี้ ผู้ใด ฉันก็อยากจะเปลี่ยนฟิลเตอร์อยู่นะ ที่ว่าซองอยู่เหมือนกัน มันจะมีฟิลเตอร์มันใส่ได้น้ำกันไหล เอานี่หลังงามแล้ว มันได้ผู้เดียว อุ้ย41คนคือหลายเนี่ย ลงได้ดิเก็บลงแล้ว สวัสดีแม่ลำนำคนสวย ด้วยคำพรงามสัน อสมอสม FC พี่นางโชว์ภูเก็ต โอ้ย ผู้ใดวะ ข้างหลังเก่าสุด ลายแรงมาก พี่กับบ้านคักพระจ้าพี่โพสะทอนได้ค่ะพี่บุ๋มเดี๋ยวหนูจะทักหานะคะ เดี๋ยวหลังจากซ้อมเสร็จเดี๋ยวหนูจะทักหาพี่บุ๋มทางไหนเหรอตาฝรั่งเอามา เอานี่กันมาดึงกับฟิลเตอร์อยู่หนางงมาก ตุ๊บตับหนีเนี่ยตุ๊บตับน่ะ นางโชว์ทางภูเก็ตมาเบิงแมนคือ แค้นเบิด เอามา เอานี่ล้ำใส่ดนตรีล้ำใส่ดนตรีในเรื่องนี้ อุ้ยหา14 คนแล้ว โอ้ยำยังไม่อีกวันนี้ เม่นหยัง ใหญ่บนกองยองคืน อ้ายท้องผาโอ้ย โอ้ย คนคืองามคนอย่างคืองามทุกคนตอนนี้เรากำลังซ้อมรำนะคะไม่ต้องไปดูมันไปหล่อนไปบุญทรงเอ๋ยเจ้าจะอีเจยหน่อยเป็นตัวอย่างหัวลายถ้าจะ นี่เต้า ไปใส่มา เมื่อต้องไปนาสิบรอวาสนา อุ้ยเขาไล่สดกูกำลังสิหันกล้องไป สู่ชีวิตคนเดียวเป็นดังพอยดังผ่านใจ อุ้ย พ่อสะพานหัวใจเงื่อนให้เขาอดีตคนใจดาวเสียแม่ให้น้องสาวจังได้เฝ้ามาตายก่อนขอให้น้องพักผ่อนตายตาลับอย่าเดือดร้อน สวยมาก โจกก่อนไว้ใส่นิทานน้องพี่น้องเอ้ยผู้ขานี่ซื้อสุปานี่นี่น้องสาวซื้อไอแก้วสุมือนี่ผู้ขากับมาอยู่เงินอยู่สร้างน้องสาวพ่อป้าแต่ว่าน้องสาวผัด เขาเล่นลูกเขาบ่เป็นดาวงาม แต่เป็นลูกสาวแหวนผู้ขาเดียวสุมือนี่มาสาวจะได้เป็นสาวเจิมเพิ่มเดียว20 พ่วงแต่ง โทษต่อไป ของหนู สวัสดีแฟนคลับน้องเบลด้วยนะจ๊ะ คิดต่ออย่างวันนี้โอ้ยคิดต่อน้องเขยอยากได้น้องเขยซะแล้ว แต่ว่าอันผู้น้องเขยนั่นดีหวานว่าเลี้ยวตาหน่อยจังว่าเป็นจังไงแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกน้องเรียกลูกเขามาจนใหญ่ป่านนี้มันต้องมีจักมือหนึงล่ะที่หน้าทรงเราสิเห็นใจกันบ่เล่ดาเราก็ต้องเห็นความผิดของเกียรติละเนาะแม่นบ่ เอ้าเลดาอันเรื่องที่เจ๊ให้
ไปสืบข่าวได้เรื่องได้เล่าสำแดงเรื่องนี้เฮดาอุ้ยเรื่องนี้จะเห็นข่อยไปนั่งสืบเป็นของเสียหุ่นทรงของบ้าเนี่ยตอนนี้น่ะสายยังไงมาว่าเห็นเสียหุ่นทรงกับบุคคลปริศนาไปใส่มาใส่น้ำกันตลอดได้ค่ะบุคคลปริศนาผู้ใดที่ระบาดที่นี่เห็นหน้าเห็นตาเขาบ้างโอ้ยพยายาม บ่ฮ้อนเด้อพี่น้องอากาศฝน ไผ่นอกบาทที่นี่เนาะแล้วก็ส่วนเส้นทางการโอนเงินนะคะก็เห็นว่าโอนไปบัญชีแปลกๆหลายล้านบาทด้วยนะคะเจโอนไปบัญชีแปลกๆหลายล้านแม่นค่ะตายหน้าสูงก็เสียเงินไปให้ผู้ใดเป็นหลายล้านปานนั้นเลยนะตายไม่เหลือเธอเรื่องนี้นะผมมีเงินน้ำเอรอนค่ะผู้ลูกบ่ได้เงินลูกเต่าเขาจีหัวเรื่องหัวเล่าน้ำบ่ได้บัดที่นี่ใส่ละสีเงี้ยเว้ยมันล่ามาตื่นไปแล้วหาป่าด้วยเดียวนี่นะ มันจมอย่างเดินไปตา โอ้ยสีเยี่ยมป้าก็เบาเรื่องพ่อของโตนี่นะผู้โตนี่หูเรื่องหูเล่าบอเดี๋ยวนี้ว่าพ่อโตน่ะเฮ็ดชื่อยังอยู่เดียวนี้นั่นน่ะเฮ้อ เจอกันอุบลครับพี่มอส แม่ป่าเนี่ยจะเป็นจงเป็นพุทธป่านะครับ ปีนี้น่ะเรารับคนงานหลายๆจักสร้างตึกสร้างตรงอยู่ให้คนงานอยู่ แล้วก็สิยุ่งสิยากเพียงงานแล้วอยู่เนี่ยนั่นแหละครับ แม่นบ่ แม่ครับ แม่นพ่อหนองว่านั่นแหละแม่ตาต้นตาน่ะ เอาเด็กที่น่าบอก แม่โยทำแม่ป้าก็หัวครอบครัวธุรกิจเขาไม่ใหญ่โตสำใดรายได้เด็กของคนละหลายล้านเสร็จคุณป้าเอาเวลาไหนมาอยู่บ้านอยู่ซองใส่เพิ่นจะต้องไปเก็บดอกนี้แล้ววันนี้ครับ เออแม่นั่นล่ะเนาะแต่ว่าคุณป้ามูเจ้านี่เปลี่ยนไปอยู่เด้ซุมื้อนี่เคยมากินข้าวกินน้ำทั้งเงินทั้งทานเดี๋ยวนี้ก็บ่มากินจักเที่ยจะบ่เป็นจังได